ทางเดินเท้าทางเข้าวัดถล่มลงระยะทางประมาณ300 เมตร300 เมตรเลยครับ300 เมตรช่วงพายุมานี่มาด้านซ้ายด้านขวามาฝั่งตะวันตกใช่การตรงเนี้ยก่อตั้งนานหรือยังทำเสร็จได้ประมาณสัก2 เดือนได้ไหม2 เดือน2 เดือนก็โดนพายุเข้าเลยดูแล้วเสียหายเบื้องต้นการว่าเยอะแล้วทั้งหมดนั่นเนี่ยถ้าเหมือนกับว่าทั้งหมดน่ะทั้งหมดเลยใช่ไหมครับจะประมาณ300 เมตรแล้วบริเวณจุดอื่นของวัดนี้เป็นยังไงก็จะมีต้นไม้ล้มต้นไม้เพราะพายุมันแรงต้นไม้ก็จะล้มรับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่อินบ็อกซ์ข่าวสดทุกช่องทางขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ